มีสวนสาธารณะพร้อมนะคะสวนเราอันนี้คือตอไม้นี่ตอปลอมนะคะเอาปูนมาเฮ็ดจ้ะนี่กระปุกหอมใส่นี่ผมเฮ็ดตอไม้ปลอมคุณตาเพิ่นเฮ็ดนี่อันนี้นกเหยี่ยวนี่สวยมากนี่แล้วก็มียีราฟอะไรนี่มีนกนางแอ่นด้วยมีนกนางแอ่นแล้วก็มียีราฟจ้ะนี่เฮ็ดยีราฟนะยีราฟด้วยนี่2 ตัวอันนี้ก็นกฮูกปั่นเองนะคะนี่ผู้ใดสนใจสอบถามอยากให้ปั่นที่สวนก็ได้นะคะนี่มียีราฟมีนกฮูกก็มียีราฟสวนย่อมน้อยๆค่ะ